ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับ ATV Creon มีอั่งเปามาแจกลูกค้าครับเมื่อซื้อรถ ATV รับไปเลยทันทีคูปองส่วนลดค่าอะไหล่มูลค่ารวม 1,000 บาทพร้อมรับโชคคูณ 2 รับส่วนลดค่าส่งทันที 50% เพียงแค่แอดไลน์นำใบเสร็จมายืนยันรับสิทธิ์เฉพาะที่ศูนย์ใหญ่Creonนี้เท่านั้นเริ่มตั้งแต่วันที่8 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดอย่าลืมแอดไลน์มารับสิทธิ์นะครับซินเจียอยู่อีซินนี้วัดใช้